คนดีอยากเจอกูด้านไหนมึงทำอะไรไว้เอาไปด้านนั้นทำให้พอกูบ้าดนตรีแต่พวกมึงยังเห็นแก่เงินก็เป็นอย่างนี้ไงมึงเลยห่างฉันพวกกูจะไม่ตายตอนนี้จะเป็นพวกของขี้